ความความสะดวกสบายตามสไตล์นักศึกษาของเราแม้แต่ในสังคมทำงานผมก็มีความรู้สึกว่ากางเกงยีนแล้วก็ชุดเสื้อเชิ้ตปล่อยชายนี้เนี่ยสะดวกสำหรับผมมากเพราะว่าเมื่อผมต้องการเข้าระเบียบแล้วผมก็ยัดใส่กางเกงแล้วก็ใส่เข็มขัดนะครับวันนี้นี่เนี่ยพี่น้องชาวพระจอมเกล้าธนบุรีทุกท่านนะครับผมคิดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้รับความสนใจจากทุกท่านในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วสถาบันนี้ได้ให้หลายๆสิ่งกับผมโดยเฉพาะแรงบันดาลใจทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับหลายๆบุคลิกของผมถูกหล่อหลอมมาจากที่นี่และก็ผมมีความคุ้นเคยกับทั้งสถานที่บุคลากรต่างๆณที่นี้เป็นอย่างยิ่งวันนี้ผมอาจจะมีเวลาจำกัดสักเล็กน้อยผมก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกเกี่ยวกับกระบวนการในการทำไคลโอนิกซึ่งจริงๆแล้วนี่เนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่เยอะแยะอยู่เหมือนกันแต่ในระหว่างที่เรารอนะครับในระหว่างที่เรารองานวิดีโอให้เรียบร้อยนี่เนี่ยผมก็อาจจะขอพูดไปก่อนเลยนะครับคร่าวๆก่อนนะครับคือเราอาจจะได้ยินเกี่ยวเรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ก่อนแล้วอย่างเช่นว่าทุกท่านที่เข้ามาในที่นี้เนี่ยก็คิดว่าสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์มาก่อนหรืออาจจะเป็นบุคลากรทางด้านธุรการหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาในหน้าที่นี้แต่ว่าณเวลาก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนที่นี่นะครับเราก็ได้มีความสนใจในแบบหนึ่งถึงทำให้พวกเราได้มารวมกันนะที่จุดนี้นะฮะสิ่งที่ผมมีความสนใจตั้งแต่เด็กเลยผมถามว่าอย่างเช่นบางท่านอยู่ตามบ้านนี่อาจจะอ่านนิยายวิทยาศาสตร์และอาจจะมีการทดลองวิทยาศาสตร์แบบบ้านๆนะครับเช่นผมตอนเด็กๆเนี่ยผมเอาแมลงโดยเฉพาะแมลงที่จับหาได้ง่ายๆตามบ้านคือแมลงวันไปแช่ตู้เย็นผมคิดว่าคงมีบางท่านเอาไปแช่ตู้เย็นบ้างเหมือนผมนะครับผมก็ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็จับเวลาดูนะครับ10 นาที20 นาที30 นาทีแล้วเราก็พบว่าแมลงวันที่มันอยู่ในตู้เย็นนะครับเอาออกมาแล้วนี้เนี่ยแค่เรากลิ้งขวดนะครับแมลงวันมันก็จะมีสภาพตายนะครับขาชี้แบบตัวแข็งคือไม่ขยับไม่มีปฏิกิริยาทางชีวภาพทั้งสิ้นแล้วเราก็เอามาให้ความร้อนพบว่าหลายๆตัวมันฟื้นอันนี้เป็นเรื่องจริงมันฟื้นขึ้นมาจริงๆนะครับทุกท่านเอาไปทดลองได้บอกลูกๆไปทดลองได้แต่ก็ไม่ต้องมากนะฮะเดี๋ยวมันจะกลืนชีวิตนะครับแต่ว่าแน่นอนเหมือนกันว่ามีบางตัวที่แช่นานเกินไปแช่ข้ามวันตายนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งคือที่บ้านผมนี้เนี่ยในบรรดาพี่น้องของเรานี้เนี่ยเราก็จะมีการทดลองเล่นๆพวกนี้ครับรวมถึงว่าอย่างเช่นว่าทุกท่านมีใครเลี้ยงปลาตู้อยู่ที่บ้านบ้างครับปลาทองหรืออะไรพวกนี้มีไหมฮะครับขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะทีนี้ปลาทองเนี่ยนะครับแน่นอนเราก็แช่เย็นเหมือนกันครับ อาจจะดูน่าสงสารนะครับแต่ว่าไม่ได้แช่เย็นถึงขั้นฟรีซนะฮะแต่ว่าเราทำให้คือมันมีอย่างนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเลี้ยงปลาตู้ในจำนวนมากแล้วปรากฏว่าปลาตู้นี้เนี่ยเราก็ต้องมีปั๊มออกซิเจนแล้วพบว่าปั๊มออกซิเจนเนี่ยมันหยุดทำงานระหว่างกลางคืนเราตื่นมาตอนเช้านะครับพี่น้องเรามองเห็นว่าโอ้ตาลอยเต็มไปหมดเลยนะครับก็คุณพ่อคุณก็ขอเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ว่าวันนี้ไม่ไปเรียนนะครับขอช่วยชีวิตปลาช่วยชีวิตอย่างแรกเราทำยังไงครับใช้ความรู้เรื่องแช่แมลงวันนะครับก็คือว่าเอาปลาเนี่ยเอาไปใส่ถังน้ำแข็งเอาไว้ก่อนนะครับจำนวนเยอะเลยมันก็ลอยอยู่ในถังน้ำแข็งนะครับแล้วพวกเราก็ช่วยมันทีละตัวโดยการจับมันขึ้นมาทีละตัวแล้วก็วักน้ำให้ผ่านปากมันให้ผ่านออกไปทางมือนะครับแล้วเราก็ช่วยปลาทองได้จำนวนมากหลายๆครั้งเราทำอย่างนี้ได้เพราะว่าปั๊มออกซิเจนตลอดที่เราใช้งานในสมัยก่อนยิ่งมีโอกาสเสียหายมากกว่าสมัยปัจจุบันเสียอีกเราก็สามารถช่วยปลาทองจำนวนมากได้เราก็พบว่าคือความเย็นเนี่ยมันมีบทบาทอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะเกิดขึ้นในสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ซึ่งสัตว์เหล่านี้มีพัฒนาการอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกับมนุษย์มากพอมาถึงเรื่องของไคลโอนิกในมนุษย์เนี่ยเราพบว่าในสัตว์หลายชนิดเนี่ยเรามีความเชื่อว่าความเย็นเนี่ยสามารถที่จะหยุดสิ่งมีชีวิตเอาไว้ได้เนื่องจากว่าเราเชื่อว่ากระบวนการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางชีวเคมีและก็ไฟฟ้าในร่างกายมันเมื่อเราสามารถหยุดมันเอาไว้ได้โดยสมบูรณ์นะครับเมื่อเรามารีแอนิเมตมันอีกครั้งหนึ่งมันควรจะทำงานได้อันนี้คือไอเดียที่ว่าติดมากับพวกเราเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับจนถึงวันหนึ่งผมมีลูกสาวนะครับเราคือเป็นลูกสาวที่เราหลงมากคือเขามีความพิเศษทางด้านการสื่อสารด้านความรักอันนี้ตั้งแต่เขาเกิดมาคือสิ่งสัญลักษณ์ของเขาก็คือว่าเขาเป็นลูกสาวที่มีลักษณะเหมือนผมเป็นพิเศษผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแหมผูกพันหลงนะฮะที่เขาบอกว่าไม่ให้หลงเนี่ยแหมคนไม่หลงเนี่ยไม่รู้นะหรือว่าคนหลงแล้วยังไม่รู้ต้องพูดไปอย่างนั้นนะครับคราวนี้เนี่ยเขามีลักษณะว่ายิ้มเก่งตาโตกลมเชียวแล้วก็มีชอบกิจกรรมที่จะทำร่วมกับเราอยู่เสมอนะครับคราวนี้ใจของเรานี้เนี่ยเราก็มีความเชื่อทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ความรักแล้วก็ทางด้านศาสนานั่นแหละประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีจุดลงตัวที่ดีนะครับโดยที่ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นสังคมนักวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่มากนักเป็นสังคมเกษตรกรรมแต่เรามีสังคมที่มีความเชื่อซึ่งทำให้ผมนี้ก็เติบโตมาในสังคมนั้นนั่นแหละนะครับเรามีศาสนาพุทธมีคริสต์มีฮินดูมีอิสลามปนกันอยู่รวมทั้งพุทธนิกายมหายานที่มาจากประเทศจีนซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีพื้นฐานในครอบครัวคล้ายๆกับผมพอผมพูดเรื่องไอเดียนี้กับใครที่บ้านผมจะโดนประณาม โดนประณามอย่างรุนแรงเลยว่าถ้าทางเราจะเรียนวิทยาศาสตร์มากไปบ้างวิทยาศาสตร์มากไปนะครับเอาล่ะแต่ว่าเมื่อมีลูกขึ้นมาปั๊บเราก็ทำหน้าที่ตามสไตล์คุณพ่อทั่วไปนะครับในระหว่างที่ลูกเติบโตมานี้เนี่ยก็ได้เรียนรู้และเป็นกิจกรรมมีเป็นศูนย์กลางของครอบครัวคราวนี้ลูกของผมนี่จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าบางท่านได้ดูจากทางโทรทัศน์ก็พบว่าผมมีลูก3คนที่อายุไล่เลี่ยกันคือจริงๆแล้วพวกเขานี้เนี่ยเป็นเด็กที่ผ่านไคลโอนิกมาแล้วทั้งนั้นอันนี้คือความจริงคือเราใช้เทคโนโลยีเจริญพันธุ์เนื่องจากว่าลูกชายคนโตของผมเนี่ยนะครับอันนี้โตแล้วนะอายุ14แล้วมันจำไม่ค่อยได้ละรู้แต่ว่าตัวสูงแล้วนะคราวนี้เราในการที่เราตั้งครรภ์ครั้งแรกกันยาผมตั้งครรภ์ครั้งแรกนี้เนี่ยเราก็สูญเสียมดลูกไปเนื่องจากการตกเลือดก็ปอบภรรยานะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเรามีเทคโนโลยีเจริญพันธุ์นะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เลือกใช้ขี้กังวลนะครับว่ามันจะมีความไม่สมบูรณ์ในเทคโนโลยีหรือเปล่าก็รอจนกระทั่งว่าเป็น10 ปี12 ปีต่อมาลูกชายนี่เขาบอกเสมอว่าอยากมีน้องอยากมีน้องนะครับเราก็ผมทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มีความประสบความสำเร็จในสไตล์การบริหารธุรกิจที่คล้ายๆกับมหาวิทยาลัยนี่แหละเหมือนกับนักศึกษาบริหารโปรเจกต์นะครับเราก็มีการวิจัยมีการทดสอบมีการอะไรเหมือนกับเวลาเราเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานักศึกษาแล้วว่านักศึกษาไปทำนู่นทำนี่มานะแล้วก็เดี๋ยวมารายงานเรานะพอมารายงานรับเราก็ค่อยๆบรีฟไอเดียจนกระทั่งสร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วประสบความสำเร็จดีมากเลยและได้การยอมรับมากพอเราประสบความสำเร็จปั๊บผมก็มีความรู้สึกว่าอันนั้นพอละชีวิตจริงเริ่มต้นที่อายุ40 ปีครับเกษียณซะนะครับคิดว่าเกษียณซะเลยไม่อยากทำแล้วคือแบบเป็นข้ออ้างที่อาจจะดูดีนะจริงๆแล้วขี้เกียจนี่เป็นเรื่องจริงๆเลยไม่อยากจะทำงานนั่นเองนะครับปรากฏว่าเราก็เลยได้ไปใช้เทคโนโลยีเจริญพันธุ์นะครับในการผสมภายนอกโพรงมดลูกได้ตัวอ่อนมามีพี่น้องอยู่60 คนครับเยอะมากนะครับแล้วก็พี่น้องหลายคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายฝังตัวในมดลูกนะครับปรากฏว่านี่เนี่ยตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้เลือกเพศแล้วเราก็ได้ปฏิสนธิเกิดขึ้นและอีก7 เดือนต่อมาแม่อุ้มบุญอีกคนหนึ่งก็ปฏิสนธิเหมือนกันซึ่งแน่นอนกฎหมายเราอาจจะยังล้าสมัยกับวิทยาศาสตร์ไปหน่อยนึงเราก็ต้องต่อสู้ทางด้านกฎหมายนะครับจนกระทั่งว่าเขามีสิทธิ์เป็นลูกเราโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายคือไปร้องศาลเขา
นะฮะเพราะไม่มีกฎหมายรองรับเลยต้องไปร้องศาลเอาครับเราก็เลยได้เด็ก3คนออกมานะ3คนนี้เนี่ยก็เป็นแบบเป็นที่ให้ความรู้สึกที่เหมือนกับสนุกเป็นเพราะเด็กเนี่ยช่างมีพลังของเขาคือเด็กเนี่ยฮะจะวิ่งไปไหนมาไหนโดยที่ว่าโอ้โหเราวิ่งเนี่ยเราเหนื่อยครับไอ้นี่เป็นคนที่มีความสื่อสารพิเศษเมื่อเทียบกับเด็กอีก2คนคือเขาเป็นเด็กผู้หญิงเขาก็ตาโตแล้วก็คอยร่วมกิจกรรมเสมออย่างเช่นว่ามีเก้าอี้เปียโนที่เราใช้ที่บ้านแล้วมันเสียมีเก้าอี้อยู่4ขานะครับเขาก็จะบอกว่าเขาจะพูดไม่ค่อยได้เขาบอกไอ้นะครับก็ขอขาหนึ่งเขาจะซ่อมเองแล้วเขาก็ไปคือพี่ชายเขาซ่อมอยู่เขาขอขาหนึ่งแล้วเขาก็ไปหยิบกล่องเครื่องมือไปเอาเครื่องมือมาแล้วพยายามซ่อมพอดีผมไม่ได้ติดภาพมาในวันนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของเขาซึ่งเราเองเนี่ยก็ผ่านช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดในชีวิตอันนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับในระหว่างนั้นนี้เนี่ยก็ได้รับรางวัลบ้างอะไรบ้างก็เป็นสไตล์ของความสำเร็จในการทำงานทางด้านวิศวกรรมรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่เพิ่งได้ประมาณช่วงที่ไอเขายังไม่ป่วยนะครับแต่แล้วเราก็เริ่มพบกับความน่ากลัวที่แท้จริงของชีวิตก็คือว่าวันหนึ่งอันนี้ผมเรียนไว้เพื่อเป็นประสบการณ์ของทุกท่านคือพวกเราเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นหมอโดยตรงแต่ว่าพวกเราแน่นอนเราก็จะสามารถอ่านเอกสารทางด้านวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกันในขณะที่น้องเขาเริ่มป่วยมีอาการอาเจียนมีอาการเบื่ออาหารนี้เนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยเราก็พาไปหาแพทย์ก่อนแล้วแพทย์ก็บอกว่าอาจจะไวรัสลงกระเพาะหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันพ่อแม่สมัยใหม่ก็ค้นในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันว่าลูกป่วยอาจจะเป็นอะไรได้บ้างมันก็มีโดยทั่วไปแพทย์จะประเมินอย่างนี้แล้วก็มันก็มีแรร์เคสมากๆคือความดันในสมองสูงความดันในสมองสูงก็คือมีการอาเจียนตื่นตอนกลางคืนเบื่ออาหารนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าแหมมันมีโอกาสเกิดแต่ระดับ1 ต่อ 10,000นะ1 ต่อ 10,000ลูกเราคงไม่แจ็คพอตขนาดนั้นนะครับความรู้สึกของเราเนี่ยมีความกังวลแต่ว่าโรคนี่กันดำเนินมาเรื่อยๆอาการหนักขึ้นเรื่อยๆไปหาแพทย์นี่เชื่อไหมครับผมเปลี่ยนแพทย์ไปมากกว่า7 คนไปหารายนี้ก็ให้ยาแก้อาเจียนไปหารายนี้ก็ให้น้ำเกลือ ก็ให้มาอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าผมสังเกตอย่างหนึ่งนี่ไม่ใช่อาการติดเชื้อแน่นอนไม่มีไข้เลยอาการต่อเนื่องถ้าเกิดเป็นอาการติดเชื้อยาวนานเป็นเดือนอย่างนี้นะครับเสียชีวิตไปละไม่รอดหรอกเพราะว่าการติดเชื้อกันเป็นเดือนไม่เราหรือเชื้อโรคเนี่ยมันต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันต้องตายนะฮะแต่คราวนี้ผมก็ยังฝังใจเกี่ยวเรื่องอาการมีความดันในสมองสูงแต่ว่าน้องไอไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้นะครับปรากฏว่าผมก็เลยวันที่เกิดเหตุนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่แปลกแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นชาวพระจอมเกล้าธนบุรีผมจึงเปิดเผยเรื่องนี้ให้ฟังผมเนี่ยไปทำงานที่หัวหินห่างไกลจากลูกผมไป3 ชั่วโมงนะครับผมมีความกังวลอยู่เรื่องลูกว่าหมอเนี่ยไม่สามารถหาสิ่งนี้ได้แล้วผมก็เริ่มมีความเชื่อว่าเป็นความดันในสมองสูงคืนนั้นเนี่ยผมฝันร้ายผมฝันว่าผมได้ไปทำร้ายคนนะครับถึงตายที่ศีรษะของเขาที่ด้านซ้ายนะครับ2 คนนะแล้วผมก็ตกใจตื่นขึ้นมาระหว่างกลางคืนประมาณตี 2นะแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนโหดร้ายอย่างนั้นนะทำไมเราฝันนี่มันแบบดูอินจังเลยหรือนี่ก็เลยหลับต่อนะครับพอรุ่งเช้าปั๊บผมมีความกังวลแต่ผมยังจำเรื่องนี้ไม่ได้ผมก็เลยโทรศัพท์ไปบอกลูกชายบอกว่าไปปลุกน้องให้ตื่นนะถ้าเกิดคือเรื่องความดันในสมองสูงจะสูงตอนช่วงเช้ามืดสูงมากที่สุดเป็นเพราะว่าในสมองจะผลิตน้ำเลี้ยงสมองเยอะนะครับพอเป็นลักษณะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบให้ปลุกถ้าเกิดปลุกไม่ตื่นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ปรากฏว่าก็ที่บ้านก็ไม่ยอมปลุกเห็นว่าเด็กเหนื่อยนะผมก็โทรไปถามทีน้องตื่นหรือยังโอ้ยังไม่ตื่นเขาไม่ให้ปลุกผมก็บอกว่าต้องปลุกให้ได้เดี๋ยวนี้ต้องเชื่อฟังคำสั่งป้าเดี๋ยวนี้เลยต้องทำให้ได้เป็นเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่านี่ต้องเด็ดขาดปรากฏไปปลุกไม่ตื่นจริงๆแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับพอพาส่งโรงพยาบาลป้าอีกแล้วครับแพทย์ท่านที่7แล้วมั้งผมไม่แน่ใจบอกว่าไวรัสลงกระเพาะขาดน้ำ
นะครับรักษาด้วยการให้น้ำเกลือปริมาณสูงผมถามลูกผมบอกว่าน้องยังมีน้ำตาหรือไม่มีน้ำตาไหมในผ้าอ้อมสำเร็จรูปมีปัสสาวะไหมมีทุกอย่างมีไม่ใช่อาการขาดน้ำแน่เถียงนะครับโทรศัพท์เถียงกับหมอลูกชายผมก็ช่วยเถียงนะแต่ว่าอายุน้อยตอนนั้น12เนี่ยเถียงกับหมอเขาบอกว่าหมอบอกว่าไงแล้วพ่อเธอเนี่ยเรียนจบอะไรมา อันนี้ต้องเข้าใจนะพ่อผมเป็นวิศวกรโอ้หมอหัวเราะลั่นเลยนี่ไม่รู้มีวิดีโอหมอหัวเราะอยู่ด้วยมั้ย นะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะต่อสู้ต่อไปคราวนี้พอผมมีความรู้สึกว่าเขาให้น้ำเกลือปริมาณสูงเพราะให้น้ำเกลือปริมาณสูงเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำในสมองนี้เนี่ยผลิตมากขึ้นและกดทับสมองอีกใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีโคม่าเลยผมไม่ได้หมายถึงว่าผมเก่งกว่าหมอแต่ว่าอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งได้คุยผมบอกว่าถูกแล้วคุณเป็นพ่อแม่คุณเห็นเขาหมอเห็นเขาไม่กี่นาทีหมอประเมินผิดนะเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นคุณเป็นพ่อแม่ผมก็คิดว่าทุกคนในที่นี้ก็เป็นพ่อแม่เหมือนกันนะครับก็เอาล่ะเราก็อาจจะต้องค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตตามวิสัยของนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่เขาก็บอกว่าเราขี้วิตกกังวลนั่นน่ะล่ะเกิด1 ใน 10,000เนี่ยมันเกิด มันต้องเกิดขึ้นสักคนนะครับเอาล่ะพอถึงตอนนี้ป้าผมกลับมาที่กรุงเทพผมก็พบว่าลูกมีเนื้องอกก้อนเท่ากำปั้นของผู้หญิงในสมองด้านซ้ายผมก็เลยหายโกรธหมอนะครับบอกโอ้ลูกโรคร้ายมากโรคร้ายมากนะฮะลูกไม่รอดคิดวันนั้นแล้วลูกอาการโคม่าแล้วผมผมรู้จักเรื่องพวกนี้ดีนะครับไปเปิดตาม่านตาไม่กระดิกเหมือนม่านตามันค้างเหมือนปลาตามตลาดผมจับศีรษะด้านหลังขยับซ้ายขวาเนี่ยตาแข็งทื่อปกติแล้วถ้าเกิดว่าสมองสูญการทำงานเนี่ยตาจะกรอบนะครับผมมองว่าลูกผมตายเลยละตอนนั้นคือตายเลยนะแล้วก็เราก็เอาล่ะมีแพทย์ท่านหนึ่งเป็นไม่รู้เนื่องจากอะไรทำไมถึงมาอยู่ตรงนั้นเป็นแพทย์ศัลยกรรมสมองเด็กพอดีเหมือนกันก็เลยคุยกันแล้วก็ตัดสินใจที่จะลองต่อสู้ปรากฏว่าเขาก็ฟื้นกลับมาด้วยเป็นเรื่องแปลกสมองด้านซ้ายถูกควักออกไปเกือบ 80% ควักเนื้องอกควักนู่นควักนี่ออกไปคือโล่งเลยนะฮะแล้วก็คุยกับแพทย์ที่ดูแลภาวะฉุกเฉินเขาบอกกว่าจะฟื้นเนี่ย2 เดือนเอาละครับคิดอย่างนักวิทยาศาสตร์1 2 3คืออะไร1คือไม่ฟื้นอาจจะตายคาเตียงไม่เป็นไรทำใจละเพราะว่าเราขยับดูเราเห็นว่าเขาตายแล้วผมบอกให้ทุกคนลาเขาก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดไปเรียบร้อยอย่างที่2คิดอย่างนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันถ้าเกิดเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาเป็นผักไม่มีความจำเป็นจะต้องรักษามะเร็งต่อเพราะคุณภาพชีวิตไม่มีนะครับอย่างที่3ถ้าเกิดเขาฟื้นมาแล้วต่อสู้นะครับมีสติเราต่อสู้กับมะเร็งเอาอีกยกขั้นตอนก็แค่พูดเสร็จแพทย์บอกว่ากว่าจะฟื้น2 เดือนแค่พูดเสร็จนะครับผมมองกลับไปเห็นน้องไอลืมตาทุกคนดีใจหมดเลยลืมตาเลยในสัปดาห์แรกนั่นเลยเป็นวันที่เราเริ่มถอนยาสลบพออย่างนี้นะครับเมื่อเห็นน้องไอลืมตาทุกคนนี้วิ่งเข้าไปหาน้องไอแล้วพูดส่วนผมไม่ได้วิ่งเข้าไปเราผมกับวิ่งเข้ามาในตัวเองเอาแหละโปรแกรมที่เราตั้งไว้1 2 3มันมี if then else นะเขียนโปรแกรมมามันต้องรันข้อที่2นะครับแล้วเราก็มองว่าจริงๆแล้วเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราร้องไห้สิ่งนี้จะพาอารมณ์คนอื่นไปสู่การไม่ต่อสู้ทันทีดังนั้นผมจึงจะต้องระงับใจเอาไว้เหมือนกลั้นใจดำน้ำนะฮะพอเราสู้อย่างนั้นป้าเรามองเห็นแล้วปั๊บผมเข้าไปทดสอบไหนก่อนเขาลืมตาเอามือปิดตาผมดูว่าตาข้างแต่ละข้างมองเป็นอย่างไรนะครับตอบสนองอย่างไรแล้วก็ดูว่าตอบสนองต่อแสงหรือเปล่าพบว่าเขาตอบสนองต่อแสงและพยายามถึงสติจะไม่ฟื้นเต็มที่แต่ผมรู้ว่าไออยู่ข้างในนั้นจริงๆถึงแม้ว่าสมองจะหายไปจำนวนหนึ่งจริงๆนะครับไออยู่ข้างในนั้นและผมก็ได้เขียนแผนการต่อสู้ขึ้นมาแล้วก็บอกกับครอบครัวเราต้องต่อสู้อย่างนี้ต้องทำกายภาพบำบัดอย่างนี้เป็นเพราะว่าเน็ตเวิร์กในสมองนี้เนี่ยมันเสียหายถ้าเกิดเราไม่พยายามที่จะคงการสื่อสารเอาไว้มันจะตัดขาดการสื่อสารแล้วเขาจะพิการเขาจะเป็นผักดังนั้นเราจึงเริ่มทำกายภาพบำบัดจำนวนมากเลยและกระตุ้นเขาหลายอย่างปรากฏว่าอีกแล้วครับแพทย์กายภาพบำบัดบอกว่าไม่ได้
มีไอ้นู่นนี่ผมบอกไม่ต้องแอบทำไปทำไปให้มากที่สุดทำไปให้มากที่สุดตามแผนการนี้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้ามันไม่ผ่านออยช่างมันเถอะเราทำเพื่อลูกเราไปหาซื้อมาให้ได้เลยเอามาใช้เดี๋ยวนี้เลยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะครับเพราะผมเคยดูในสารคดีว่าผู้ป่วยได้รับมีภาวะสมองตายแล้วแพทย์ท่านหนึ่งก็ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าในกระตุ้นที่มือการกระตุ้นที่มือนี้เนี่ยมันทำให้เกิดรีเฟล็กนะครับอย่างเช่นว่าเราขอที่มือเนี่ยมันมีการกระตุ้นปรากฏว่ามืออีกข้างเนี่ยมันกระตุ้นนิดหน่อยด้วยแปลว่ามันไม่ต้องมีการสื่อสารกลับไปที่แกนสมองนะครับผ่านไปทางเน็ตเวิร์กบางอย่างแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งทั้งเน็ตเวิร์กอีกด้านหนึ่งไม่ได้กระตุ้นตรงนี้เนี่ยเป็นการคงเน็ตเวิร์กต่อไปแล้วผู้ป่วยท่านนี้ฟื้นกลับมาได้ผมก็เอาละนั้นเราเคยดูใน Discovery Channel นั้นเอาเลยลูกเราทำซะนะครับปรากฏว่าเขาฟื้นกลับขึ้นมาจริงๆฟื้นกลับมาหลายๆอย่างนี่เป็นภาพที่เขาก่อนโคม่าอันนี้ก่อนผ่าตัดสมองผมยังมีผมอยู่เต็มนะครับอันนี้ผ่าตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเด็กที่หน้าตาสวยๆเนี่ยจะเป็นสมองพิการไปด้านหนึ่งที่ว่าเห็นก้อนขาวๆนั้นเป็นก้อนของเนื้องอกที่ถูกผ่าตัดออกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากผ่าตัดนี้เนี่ยสมองมันฟูกลับมาได้แล้วมันโหว่เลยนะครับเห็นจุดสีแดงๆนั่นนะอันนี้ผมไฮไลท์เองคอมพิวเตอร์มันไม่ได้ฉลาดเนี่ยนั่นไฮไลท์ด้วยสมองคนนะว่าอันนั้นก้อนเนื้องอกที่มันงอกกลับขึ้นมาใหม่คือเป็นมะเร็งที่ร้ายแรงมากๆนะครับคราวนี้สิ่งที่เราต่อสู้คือว่าอะไรมะเร็งหรือไม่มะเร็งเรายังไม่รู้เรารู้ว่าเราจะเอาชนะความพิการก่อนเราต้องต่อสู้ความพิการปรากฏว่าเขาก็ฟื้นกลับขึ้นมาจริงๆตอนแรกตาลอยนะครับเริ่มจากแตกจมูกเกาจมูกจักรจีหรืออะไรพวกนี้ครับเพื่อให้เกิดรีเฟล็กซ์นะครับของระบบประสาทให้มากที่สุดนะเกิดอะไรขึ้นแบตจะหมดขอให้นะครับจนในที่สุดแล้วในแค่สัปดาห์แรกนี้เนี่ยเขาเริ่มร้องไห้ได้นะฮะร้องไห้ได้แล้วก็หัวเราะได้เล่นได้จนเมื่อเราต่อสู้ไปถึงขั้นหนึ่งเขากลับมาเหยียดยืนขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งการเหยียดยืนขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จอะไรบ้างไม่ถึงเราประสบความสำเร็จอะไรบ้างการที่ว่ามนุษย์นี้เนี่ยจะทรงตัวอยู่ได้นี้เนี่ยต้องใช้กล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเพื่อทำให้เกิดการทรงตัวซึ่งเราก็ต่อสู้จนกระทั่งว่าในสมองเนื่องจากว่าเขาเด็กมากหรืออะไรไม่ทราบผมเคยอ่านดูในสารคดีว่าเขาทำการผ่าตัดลูกลิงนะครับลิงอยู่ในท้องเนี่ยนะผ่าตัดสมองออกไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันคลอดออกมาปรากฏว่ามันสามารถโตมันเป็นลิงปกติที่มีสมองครึ่งหนึ่งได้แต่ไอเนี่ย2 ขวบแล้วนะครับ2 ขวบแล้วเขากลับมาฟื้นได้หรือไม่เราพยายามเต็มที่จนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะขึ้นมานั่งได้ขยับซี่ขวาได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเหยียดยืนได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราประสบความสำเร็จดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีผู้ป่วยอยู่หรือว่าได้รับอุบัติเหตุทางสมองนี้เนี่ยผมว่าอย่างเช่นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะครับสำคัญมากนะเหมือนพวกฟังเข็มเลยสำคัญมากจริงๆนะครับการที่ว่ามีกิจกรรมบำบัดหรืออะไรพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากถามว่าอยู่ในขีดความสามารถของสถาบันเราหรือเปล่าโอ้ผมว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ง่ายมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดจบอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้ามาผมขอความกรุณาเลยว่าสถาบันเราทำได้นะครับไม่พ้นตรงนี้แน่นอนนะครับอันนี้พอต่อไปปั๊บนี่เนี่ยเรารักษามะเร็งผมเองนี่เนี่ยเรียนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มาผมก็เอาแหละแต่เราเพื่อลูกเราผมได้เอาชิ้นเนื้อของลูกเนี่ยขอหน้าห้องผ่าตัดเลยนะครับแพทย์ที่ทำการผ่าตัดเนี่ยเอาไปเพาะเลี้ยงด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนผมนะคราวนี้เราไม่ได้จบมาทางสายชีวะก็อ่านสิอ่านกันเดี๋ยวนี้เลยที่อ่านหนังสือสอบที่อ่านได้เลยอ่านเพื่อลูกอ่านเลยนะผมเป็นเด็กที่ไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากว่าตอนเรียนปริญญาตรีก็อยู่แต่ห้องแลบไม่ค่อยได้เข้าเรียนเกรดผมเนี่ย 2.03 นะฮะถึงจะไม่เคยโปรนะเรียบไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเกรดขนาดนี้เพื่อนๆก็บอกนายกลับมาเรียนเถอะบอกว่าคือต้องเข้าใจว่ายังไงก็ต้องเรียนให้จบว่าเอากลับมาเรียนให้จบในที่สุดก็ไม่รู้เรียนจับพับจับผูยังไงเรียนจบปริญญาเอกมาได้ครับต้องขอบคุณสถาบันมากๆเลยที่อนุญาตให้ผม ได้ผ่านฝ่าด่านอรหันต์นี้มาครับเอาละครับคราวนี้ไอเนี่ยผมก็เอาละตอนนั้นเราขี้เกียจตอนนี้เราขยันเพื่อลูกหน่อยว่าเอาเซลล์ของลูกไปเพาะเลี้ยงเซลล์มะเร็งนี่นะมันเป็นมะเร็งที่หายากเกิดขึ้นระดับ1 ต่อล้านนะฮะแล้วเป็นมะเร็งชนิดร้ายแรงมากๆ
หลังจากที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงนะผมได้ทำการเพาะเลี้ยงมะเร็งเนี่ยมันสร้างเน็ตเวิร์กของมันเน็ตเวิร์กทางสมองมันเป็นนิวรอนแบบหนึ่งมันก็สร้างขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ลุกลามเซลล์อื่นนะแล้วก็ผมก็ได้มีการทดลองว่านั้นเพาะเลี้ยงเซลล์มะเร็งร่วมกับเซลล์ธรรมดาของน้องไอนะครับแล้วก็ใส่ยาคีโมที่แพทย์ให้แพทย์นี้เนี่ยเขาเรียนมาบอกว่าถ้าเกิดเป็นโรคนี้ให้ยาคีโม1 2 3 4นะฮะผลการศึกษาพบว่ามีชีวิตยาวขึ้นครึ่งปีจากค่าเฉลี่ยอะไรอย่างนั้นครับตายอยู่ดีอะไรอย่างนั้นผมก็เอานั้นลองเลยคีโมของหมอ5 ตัวลองเข้าไปเซลล์มะเร็งไม่ตายครับเซลล์ธรรมดาตายก่อนเซลล์ธรรมดาตายก่อนนะแต่ว่าแพทย์เขาต้องดูแลคนไข้อย่างอุตสาหกรรมนะอุตสาหกรรมเลยเรียกว่าไม่มีเวลามาทดลองแบบคัสตอมไมซ์แบบส่วนตัวอะไรอย่างนี้แต่เราทดลองเนี่ยผมว่าโอ้โหลูกทำไมมะเร็งของลูกนี่มันช่างโหดเหลือเกินลองคีโมไป5 ตัวเอาละไม่เป็นไรนั่นไปหายาที่แพงขึ้นเขาเรียกว่าtarget therapy ไม่ถึงว่าเป็นยาคีโมที่ specific กับตัวชนิดของมะเร็งนะครับโดยที่ว่าผมก็เอามะเร็งเนี่ยไปวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมซึ่งสมัยนี้เมื่อก่อนอย่างเช่นเมื่อ10 ปีที่แล้วนี้เนี่ยมนุษย์เราได้ค้นพบแมปของ DNA มนุษย์นะฮะว่า 3,000 ล้านเบสเนี่ยมันคืออะไรเหมือนกับโปรแกรม Assembly 3,000 ล้านบรรทัดอย่างนั้นนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าเราทางด้านภาคคอมพิวเตอร์คงรู้จักเกี่ยวกับเรื่องmnemonic code นะครับเอาล่ะมัน 3,000 ล้านบรรทัดนี้เนี่ยเราก็ไปวิเคราะห์แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันรันยังไงแต่เรารู้ว่ามันมีความผิดปกติอยู่600 บรรทัดนะครับ600 รหัสแค่600 รหัสทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดมะเร็งเลยเหรอเนี่ยดูแล้วเป็นความตั้งใจเหลือเกินทำให้ผมตั้งข้อสมมติฐานอื่นๆมากมายเช่นว่าอาจจะมีการติดเชื้อไวรัสและไวรัสได้อิมแพลนต์ยีนของตัวเองลงมาในรหัสพันธุกรรมนี้นะฮะสันนิษฐานไว้ก่อนไม่เป็นไรนะปรากฏว่า target therapy ไม่เวิร์คครับเซลล์ธรรมดาตายก่อนอีกเหมือนกันนะฮะโอ้โหยางเรายังห่างไกลนะครับเอาละครับพอเป็นลักษณะนี้ปั๊บนี่เป็นพอดีภาพอาจจะไม่พร้อมไม่พร้อมใช้ iPad ไม่พร้อมใช่ไหมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคราวนี้ผมเองก็คิดว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์มานี้เนี่ยในวันที่น้องไอป่วยแล้วก็โคม่านี่ผมได้คิดถึงไคลโอนิกตั้งแต่วันนั้นเลยจริงแล้วคิดตั้งแต่ก่อนช่วงที่เขาโคม่าแล้วประมาณสักสัปดาห์นึงผมเห็นอาการลูกหนักขึ้นทุกวันผมกลัวว่าจะนำไปสู่ความตายในที่สุดและมนุษย์เราทำอะไรได้ล่ะณวันนี้นะครับมนุษย์เราทำอะไรได้เราพบว่าไคลโอนิกเป็นคำตอบที่น่าจะใช่ผมศึกษาเรื่องไคลโอนิกมาตลอดเวลาแล้วก็รู้ว่าสัตว์ต่างๆนี้เนี่ยมันมีกระบวนการจำศีลแบบระดับตายนะครับจำศีลแบบไม่หายใจไม่มีกิจกรรมทางเซลล์เลยนะฮะแต่ว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ว่ามันอยู่ในเลือดมันเรียกว่าไคลโอโปรเทคแทนมันเหมือนแอนติฟรีซนะครับอย่างเช่นว่าเราบอกว่าเรามีแอนติฟรีซใส่เข้าไปในหม้อน้ำอันนี้แอนติฟรีซสำหรับรถยนต์เราคงทราบกันเลยนะในต่างประเทศใช้กันก็คือว่าเอาไปแช่แล้วมันไม่แข็งอย่างนั้นนะครับเช่นอาจจะเป็นเกลือหรือน้ำตาลบางชนิดหรือกิโซลอนนะครับคราวนี้ไคลโอโปรเทคแทนของสัตว์นี้เนี่ยมันมีพิษสำหรับมนุษย์เนี่ยแต่สัตว์มันใช้ได้อย่างเช่นว่าเราเอาปลาเนี่ยไปแช่ในไนโตรเจนเหลวเนี่ยถ้าเกิดไปดูใน YouTube นะฮะอาจจะเห็นว่าเอาปลาบางชนิดเนี่ยแช่ในไคลโอโปรเทคแทนบางตัวที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วโยนมันลงไปในไนโตรเจนเหลวเลยมันสามารถกลับมารีแอนิเมตได้คราวนี้สำหรับมนุษย์นี้เนี่ยไคลโอโปรเทคแทนนี้เนี่ยก็พัฒนาไปจนเรื่อยๆจนณถึงวันนี้นะครับไคลโอโปรเทคแทนนี้เนี่ยสมบูรณ์ขนาดไหนผมไม่ทราบแต่ผมทราบว่าสมบูรณ์มากมีการทดสอบว่าเมื่อเราฟรีซเซลล์แล้วเราเอาไปทำไม่ถึงว่าตัดชิ้นเนื้อออกมาหลังจากการฟรีซด้วยอุณหภูมิที่ไนโตรเจนเหลวแล้วเราพบว่าเน็ตเวิร์กของสมองเนี่ยมันยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับสิ่งที่เก็บบุคลิกและเก็บความจำเอาไว้เราทราบกันอยู่แล้วว่ามันอยู่ในนี้นะครับอยู่ในสมองแบบนี้นะครับทักษะต่างๆเราเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งนั้นพอเป็นลักษณะนี้เนี่ยเราทำยังไงเราก็เอาละเริ่มกระบวนการนี้เลยติดต่อนักวิทยาศาสตร์ซึ่งความขัดแย้งในผมมีตั้งแต่ต้นความขัดแย้งทางด้านศาสนาความเชื่อจิตวิญญาณแล้วก็วิทยาศาสตร์แหมคิดไปคิดมาเนื่องจากมีพระไตรปิฎกอยู่บนหัวนอนเปิดดูมีบทหนึ่งเกี่ยวเรื่องอจินไตยสีนะครับบางตรรกะเกินกว่าที่ปุถุชนเนี่ยจะคิดผู้ที่เป็นผู้
คุณคิดกับมันให้มากนี้เนี่ยจะประสบกับความทุกข์นะครับและเป็นบ้าโอเคนั้นอย่าคิดเลยเดี๋ยวเป็นบ้านะ เอาละเริ่มเลยเราจะกำจัดความตรงนี้ความขัดแย้งนี้แล้วก็บอกคนอื่นให้ทำปรากฏว่าผมก็บอกน้องของภรรยาซึ่งเขาติดต่อทางด้านภาษาอังกฤษได้ดีว่าติดต่อไปนะเอาคอผมรู้จักเอาคอมา15 ปีแล้วอย่างน้อยปรากฏว่าเหมือนกันครับไม่ยอมติดต่อแอบดองเรื่องเอาไว้อันนี้แอบดองเรื่องเอาไว้เนี่ยผมก็ถามไปหลายๆครั้งผมก็เขามีความขัดแย้งในใจเหมือนกันผมก็เลยพูดถึงว่าสมมุติว่าเรามีแผ่นซีดีนะครับแผ่นซีดีมีรูปแล้วก็นามก็คือมีร่างกายแล้วก็วิญญาณแล้ววิญญาณมันคืออะไรวิญญาณคือเพลงของมันตัวร่างกายของมันคือแผ่นของมันดังนั้นนี่เนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บตัวอินโฟเมชันเหล่านั้นไว้ได้ถามว่าเพลงเหล่านี้จะรันได้อีกครั้งหรือไม่นะครับพูดไปแล้วก็ดูเหมือนเข้าใจนะแต่ไม่ทำดองเรื่องเอาไว้จนในวันสุดท้ายแล้วจนช่วงในเวลาใกล้สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าลูกไปไม่ไหวแล้วนะครับยอมทำกับพ่อหลักนะฮะคือทุกคนยอมทำแล้วก็เห็นสิ่งนั้นแล้วก็เอาหลักทำเรียกนักวิทยาศาสตร์จากที่นั่นมาเลยนะครับแล้วก็มาทำคราวนี้เวลาเราทำนี้เนี่ยมันต้องฝ่าอีกด่านหนึ่งคือความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรกับร่างกายที่เรารักมากๆเลยนะฮะก็ผมก็บอกว่าช่วงเวลาสุดท้ายผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะผมบอกภรรยาให้ดูแลลูกไว้ผมต้องไปเตรียมงานทางด้านวิศวกรรมนะกลับไปที่บ้านเนื่องจากว่าแหมบริษัทของเราก็เป็นบริษัทห้องแถวเหมือนประกอบร้านประกอบรถเข็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละเพราะว่าเราทำอย่างนี้มาตลอดเลยผลิตภัณฑ์อะไรเราก็ทำเนี้ยลงไปประชุมพนักงานบอกพนักงานทั้งหลายอาจารย์มีเรื่องที่จะขอร้องว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำและต้องทำเดี๋ยวนี้เลยก็เขียนแบบกันเลยนะครับคอนเทนเนอร์เก็บเป็นอย่างนี้ภาชนะบรรจุเป็นลักษณะนี้ขั้นด้วยถนนแบบนี้หนาความหนาเท่านี้นะครับก็คำนวณคร่าวๆครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนวิศวะตอนช่วงผมเรียนสแตติกกับไดนามิกนะฮะอาจารย์สอนบอกว่าเพราะไม่ตอนนั้นเรียนเทอร์โมไดนามิกนะอาจารย์สอนบอกว่าวิศวกรเหรอคำนวณเหรอเขาเรียกว่าวิศวกรรมไม่ใช่วิศวกรวิศวกรรมกะเอาว่าประมาณแถวนี้ตามเซนส์น่ะแล้วเดี๋ยวไปคำนวณตอนหลังก็ได้นะผมก็เอาละกะเอาเลยวิศวกรรมนะกะเอาฉนวนหนา5 นิ้วนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลองทดสอบเอาน้ำแข็งแห้งใส่เข้าไปดูว่าอัตราการลดลงของปริมาณน้ำแข็งแห้งใน1 วันนี้เนี่ยเสียไปกี่กิโลแปลว่าเราต้องใส่เข้าไปเท่านี้โอ้โชคดีผ่านทันเวลานะครับก็เอาละเราก็มาทำการว่าวันสุดท้ายเนี่ยผมเอาลูกกลับบ้านแล้วลูกก็ป่วยหลังจากที่ลูกคือในสมองเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะหายใจเองได้แต่เขามีสติสมบูรณ์ดีก็ลองติดตามภาพได้จาก Facebook มีทั้งวิดีโอมีอะไรนี้แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าลูกเจ็บปวดมากยิ่งในช่วงเดือนหลังนี้เนี่ยเขาอยู่ใต้ยากดความรู้สึกแล้วก็ระงับความเจ็บปวดหลายชนิดผมไปไม่ไหวแล้วเขาก็หายใจเองไม่ได้แล้วก็ไปบอกแพทย์บอกว่าขอทำไคลนิกที่นี่อีกเหมือนกันครับ7 โรงพยาบาลขอไปทั่วเลยนะภรรยาผมก็ขอตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะโอเคแต่พอจะให้ลงมือจริงอย่าเลยกลัวเดี๋ยวมีใครมาเล่นงานเราด้านกฎหมายหรือเปล่าเรายังไม่รู้ตรงนี้จริงเรียบร้อยครับก็ไม่ได้เอาละทำที่บ้านเราเองเลยห้องที่ใช้ดูแลน้องไอเนี่ยทำเป็นห้องคลีนรูมก็ตามวิสัยของวิศวกรนี่นะครับในห้องคลีนรูมเรารู้จักกันเกือบทุกภาควิชานะครับทำมันซะเลยนะครับทำให้มันคลีนเลยให้มีความสว่างเพียงพอให้มีความสะอาดเพียงพอเตียงผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้เราก็จัดการเองทั้งหมดเลยนะครับทำได้อย่างรวดเร็วและเราก็ทำผมก็ปลดเครื่องหายใจออกอีก2 ชั่วโมงถัดมาน้องเขาก็ต่อสู้หายใจเองไม่ได้ไม่ถึงว่าหายใจอัตโนมัติไม่ได้ก็พยายามหายใจเหมือนกับรู้สึกอึดอัดก็พยายามหายใจทางงาบเองนะครับแล้วผมก็บอกว่าลูกเป็นนักสู้เหลือเกินเป็นนักสู้มากๆเลยคือเราไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวลูกเคยไคลนิกมาแล้วนะตอนปลูกถ่ายตัวอ่อนเนี่ยเดี๋ยวไคลนิกทีนึงก็จะนะครับแล้วเราก็ทำเลยนะพอลูกหมดลมหายใจปั๊บนิติเวชตรวจสอบดูเรียบร้อยแล้วว่าหมดลมหายใจเสียชีวิตแล้วหัวใจหยุดเต้นแล้วก็เอาเข้ามาแล้วก็ผ่าตัดเลย
นะผ่าตัดนี่ผมเล่าดีเทลสักนิดนึงเราผ่าตัดบริเวณคอนี่มีเส้นเลือดขึ้นไปสมองฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วมันจะมีลิงก์กันอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีหลอดเลือดดำเนี่ยแทงออกมาหาหลอดเลือดให้เจอแล้วก็ใช้สายสูบให้สารไคลโอโปรเทคแทนคือสิ่งที่เราต้องการโปรเทคคือโปรเทคนี้โปรเทคในสมองนี้ไคลโอโปรเทคแทนนี้ก็จะมีการไล่เกรเดียนของมันว่ามีปริมาณน้ำอยู่ปริมาณแตกต่างระดับแตกต่างกันค่อยๆไล่ลงไปแล้วก็เดรนเอาเลือดออกมาร่างกายเราและแต่ละเซลล์นี้เนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำลดลงแต่ว่ายังมีชีวิตหลังจากนั้นเอาลูกกระดูกมาหลังจากนั้นเมื่อเราแลกเปลี่ยนไคลโอโปรเทคแทนเรียบร้อยแล้วเราก็ลดอุณหภูมิลงไปถึง-90 องศาณขณะนั้นเนี่ย-90 องศาจับไม่ได้ละเราเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ทีมวิศวกรเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะกลัวผีนะ ก็อยู่ข้างนอกแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์ครับทำไมมันแบบมีกลิ่นอย่างนี้ผมว่าแหมกลิ่นไดเมทิลซัลฟอกไซด์มันก็กลิ่นอย่างนี้ล่ะก็พูดให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่กลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ฟรีซน้องไอได้แล้วก็ดำเนินเรื่องทางกฎหมายแล้วก็ส่งไปอเมริกาคราวนี้ถามว่าแรงบันดาลใจของเราคืออะไรเราทำได้ไหมในประเทศไทยจริงแล้วทำได้หมดนะครับทำได้หมดแท้งเก็บไนโตรเจนเหลวระบบอินซูเลเตอร์หรืออะไรต่างๆทำได้หมดนะครับความสามารถทั้งหมดที่ผมเห็นที่ว่าเราเห็นว่านี่คือวิทยาการระดับโลกผมเชื่อว่าชาวมชททำได้หมดไม่มีเว้นเลยแม้แต่ขั้นตอนเดียวเป็นเรื่องจริงนะครับผมก็เลยคิดว่านี่เป็นการแชร์ในช่วงเวลาหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้กลับมาพบกันในช่วงหลายสิบปี นะครับผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาอยากจะให้พวกท่านได้ตั้งคำถามได้ตามสะดวกใจเหมือนกับพี่น้องคนหนึ่งเหมือนกันครับขอบคุณครับเชิญเลยนะครับรูปนี้เป็นรูปกระดูกของน้องไอนะครับคือกระดูกเนี่ยเป็นสีดำๆเราทำไมไม่เห็นเหมือนเท่าอาทิตย์ทั่วไปเลยเป็นเพราะว่าเด็กตัวเล็กๆนะครับเขาจะมีแคลเซียมน้อยตอนที่ผมส่งไปที่อเมริกานี้เนี่ยเขาเก็บเฉพาะสมองนะครับอันนี้ในบอดี้นี้เนี่ยมันจะมีแคลเซียมน้อยก็จะชาปนกิจกลับมาแต่ถ้าเกิดชาปนกิจด้วยวิธีธรรมดาอุณหภูมิสูงนะครับแล้วให้ออกซิเจนเข้าไปเนี่ยก็จะเผาคาร์บอนเผาอะไรเป็นหมดแม้แต่แคลเซียมยังเหลือเป็นผงนะครับไม่เหลือไม่ได้กระดูกกลับมาผมว่าแล้วทำยังไงเราอยากจะได้เท่าอาทิตย์กลับมาเราก็เลยเตรียมอุปกรณ์พิเศษครับเป็นคอนเทนเนอร์ที่อัดออกซิเจนแล้วให้เอาน้องไอใส่ในนั้นน่ะแล้วก็เอาไปชาปนกิจเพื่อจะได้เหลือเท่ากระดูกกลับมาอันนี้เราก็เลยเหลือเท่ากระดูกที่เป็นเน็ตเวิร์กของแคลเซียมคาร์บอนเสียงกุ้งกริ้งคล้ายๆเซรามิกกลับมานะครับอันนี้คือเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่คิดอย่างวิทยาศาสตร์นะครับแหมเราก็อยากจะได้สิ่งที่ระลึกของลูกเราบ้างนะขอถามนำแล้วกันนะคะคือจริงๆแล้วก็ได้มีการคุยถึงคาร์นิกเนี่ยนะคะก็เลยมีคนถามพี่ว่าแล้วในอนาคตเนี่ยเมื่อน้องอันกลับมาน้องอันจะทราบได้ยังไงว่าเป็นน้องอันแล้วน้องอันจะอยู่ในร่างไหนอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณครับในปัจจุบันนี้เราปลูกออร์แกนได้หลายชนิดแล้วนะครับโดยการใช้สเต็มเซลล์ของน้องไอผมก็มีอยู่นะครับเพราะผมทำการเพาะเลี้ยงแล้วก็คัดแยกสเต็มเซลล์ออกมาดังนั้นเรามีไอเดียเกี่ยวเรื่องว่าเราสามารถโคลนนิ่งอวัยวะได้แล้วก็แม้แต่โคลนนิ่งทั้งบอดี้เนี่ยทำได้มาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าเราอาจจะมีกรอบที่ว่าความเชื่อทางศาสนาบอกว่าห้ามโคลนนิ่งมนุษย์เป็นกฎหมายมาอันนี้เป็นความเชื่อศาสนาที่ผลักดันถึงขั้นเกิดกฎหมายได้เลยนะต้องเรียกว่าอย่างนั้นแต่ว่าด้วยทางปฏิบัติจริงๆแล้วโคลนนิ่งมนุษย์ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมนุษย์ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรไปกว่าแกะดอลลี่สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการที่น้องไอจะซ่อมขึ้นมาได้นี้เนี่ยเขาควรที่จะซ่อมขึ้นมาในร่างกายที่เป็นออริจินอลด้วยการซ่อมมากกว่าที่จะได้ร่างกายใหม่อย่างเช่นว่าร่างกายที่เป็นอย่างเช่นไอเดียของทางไซเบอร์สเปซหรือทางร่างกายคนอื่นแล้วดาวน์โหลดความคิดลงไปดังนั้นการซ่อมร่างกายของเขาเองเนี่ยเป็นจุดสำคัญ
เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเนื่องจากว่าเด็กนี่อายุแค่3 ขวบนะครับเขาจะกลับขึ้นมาเป็นเด็กกำพร้าครับผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะแต่ผมก็เชื่อว่าเด็กกำพร้าหลายคนเติบโตขึ้นมามีคุณภาพที่ดีกว่าเด็กที่ถูกตามใจในสังคมธรรมดาซะอีกแล้วก็เป็นโอกาสที่3ของลูกเราพวกเราก็ได้แต่ว่าเก็บบันทึกข้อมูลทุกอย่างว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาต่อสู้อย่างไรเขาเป็นลูกใครอินโฟอร์เมชันเหล่านี้นี่ถูกเก็บให้เขาความหวังของเรานี้เนี่ยเรารู้ว่าเทคโนโลยีจะทำให้เขาฟื้นแต่ว่าไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียวมีเทคโนโลยีนะครับมีการเงินมีสังคมนะครับสังคมและศาสนาแล้วก็กฎหมายอยู่ดีๆเราจะให้คนที่ถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วกลับขึ้นมามีชีวิตมีกฎหมายไม่น่าจะยอมง่ายๆดังนั้นผมก็เลยบอกกับครอบครัว70-80 ปีเนี่ยนะกว่าทุกอย่างจะพร้อมแต่เทคโนโลยีดูเหมือนจะพร้อมภายใน40 ปีนะฮะเทคโนโลยีดูเหมือนจะพร้อมภายใน40 ปีแต่ครั้งนี้พวกเรานี้เนี่ยเป็นผู้ที่เรียนทางด้านเทคโนโลยีกันหมดเราก็มองว่าแหมมันก็ไม่ได้เกินเซนส์แต่ว่าแน่นอนครับกระแสสังคมเป็นอย่างนี้นี่เช่นเรื่องของผมเองที่ว่ามาทางข่าวเนี่ยนะฮะจริงแล้วเราไม่เคยเปิดเผยเลยแต่ว่าเรารู้เป็นเพราะคอนฟ lict เกิดในใจผมก็รู้ว่าจะเกิดในสังคมเหมือนกันผมก็เลยบอกว่าทุกคนต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับให้หมดนะครับปรากฏว่านักข่าวต่างประเทศนี่เขาสัมภาษณ์ผมเกี่ยวเรื่องการต่อสู้ของน้องไอแล้วเขาก็สัมภาษณ์ทางด้านอัลคอเกี่ยวเรื่องการประสบความสำเร็จในการเก็บร่างกายของคนที่ไม่ได้อยู่หลังบ้านอัลคออยู่ไกลมากเลยนะคนละทวีปและสามารถส่งแล้วก็ผ่านกำแพงทางด้านกฎหมายหรืออะไรมาได้นะครับพอเป็นลักษณะนี้เนี่ยพอเขาเอาเรื่อง2 เรื่องไปมิกซ์ด้วยกันแล้วเขียนเป็นบทความนะปรากฏมันดังโอ้โหผมเนี่ยนะโอ้โหเดือดร้อนมากเกิดมาไม่เคยเดือดร้อนขนาดนี้คืออย่างนี้เพื่อนเรารอบๆโลกเพื่อนๆนี่นะบอกว่าลูกนายอ่ะดังมากเลยอ่ะแบบที่นั่นเนี่ยเราว่าไหนขอดูข่าวโอ้ยตายแล้วเวรกรรมคือแบบมันแป๊บเดียวอ่ะตอนนั้นเนี่ยเป็น400-500 สำนักพิมพ์คืนเดียวพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเราว่าพรุ่งนี้มาถึงประเทศไทยแน่แล้วทำไงดีนะยังไม่ทันเลยคืนนั้นแหละครับสำนักแรกเลย Daily News หรืออะไรเนี่ยลงพอลงปั๊บดันลงข่าวผิดบอกว่าผมเป็นหมอด็อกเตอร์ดีกรีเป็นหมอไปซะเนี่ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็โดนหมอหมั่นไส้เดี๋ยวเขาเกลียดผมตายเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโทรไปบอกเขาบอกว่าคุณเอาลงก่อนถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ความจริงเลยเดี๋ยวบอกผมนะครับผมให้สัมภาษณ์เขาเลยสัมภาษณ์ผมทางโทรศัพท์พรุ่งนี้เช้าครับโอ้เขาเรียกว่าบุกรุกบ้านนะนักข่าวเต็มเลยโอ้โหแบบในหนังนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้นี่เราไม่เคยเป็นคนอยากดังทำไมมันถึงแบบแย่ขนาดนี้เอาละครับเราต้องให้สิ่งที่นักข่าวต้องการไม่ให้นะครับไม่เลิกโอ้มากันใหญ่นะโอ้ผมเนี่ยเมื่อวานยังเพิ่งให้สัมภาษณ์สำนักข่าวของอเมริกันไปเลยก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นเดือนเนี่ยเราอิดโรยมากเกี่ยวกับเรื่องการให้สัมภาษณ์เนี่ยครับได้เรียนถามนิดนึงคือ คิดว่า40 ปีครับจะสำเร็จผมคุณก็น่าจะทำน่าจะอยู่ถึงใช่ครับคืออย่างนี้ครับเวลาผมเปิดเผยต่อสาธารณชนผมก็เปิดเผยว่าเราคงไม่ได้เจอกันนะครับในอันนี้บอกตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าก่อนตามความเป็นจริงก่อนที่เราจะฟื้นความที่เราเรียกว่าตายปัจจุบันได้เราก็ไม่แก่แล้วล่ะเราจะเอาชนะความแก่ได้ก่อนที่เราจะเอาชนะความแก่ได้เราจะเอาชนะโรคมะเร็งได้นะครับดังนั้นเนี่ยสเต็ปของเทคโนโลยีจะเป็นอย่างนี้เราจะเข้าใจการทำงานของเซลล์รู้ว่าเรารู้รหัสพันธุกรรมแต่เราจะรู้ว่ามันทำงานยังไงด้วยคอมพิวเตอร์ซิมูเลชันที่มีกำลังมากกว่านี้อาจจะเป็นแสนเท่านะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ที่มีพลังมากกว่านี้แสนเท่าอาจจะเกิดขึ้นภายในแบบ10 ปีเราอาจจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเรารู้รหัสเดี๋ยวนี้แล้วเราลองมารันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอันนี้ใน10 ปีเราจะเริ่มรันได้เพราะทุกวันนี้เราก็เริ่มรันในบางฟังก์ชันของมันได้พอถึงขั้นนึงปั๊บเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าตัวเองฉลาดมนุษย์คิดว่าตัวเองฉลาดแล้วเราแยกตัวเองจากธรรมชาติออกมาว่านี่คือเรานี่คือเขาหรืออะไรพวกนี้ผมว่าเป็นการคิดที่ผิดจริงๆแล้วมนุษย์เราไม่ได้เช่นตัวผมเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรกว่าธรรมชาติเลยสักเราก็เพนนะเราเป็นส่วนหนึ่งของมันนะแล้วในที่สุดแล้วพอเราเริ่มรู้ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มเอาชนะหลายๆโรคได้จนกระทั่งว่าโรคทางพันธุกรรมต่างๆเนี่ยณปัจจุบันเรารู้ว่าสีตากำหนดจากอะไรเรารู้ว่าโรคทางพันธุกรรมหลายๆชนิดเกิดจากอะไรเรารู้ว่าคนที่แพ้ยาเนี่ยเกิดจากยีนในกลุ่มไหน
เรารู้ว่าอย่างเช่นว่าแมงกะพรุนเรืองแสงได้ยังไงตัดต่อยีนตัวนี้มาใส่ตัวนี้ เราเริ่มรู้วิธีการรันนะครับแต่พอเราถึงขั้นหนึ่งปรากฏว่าเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมานี่เองมนุษย์เราสามารถที่จะสังเคราะห์สิ่งมีชีวิตจากสิ่งไม่มีชีวิต อันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นความประสบความสำเร็จครั้งแรกว่าสังเคราะห์สิ่งมีชีวิตจากสิ่งไม่มีชีวิตนะครับแน่นอนเราอาจจะเอาโค้ดรหัส DNA มาเรียงเองนะเอากรดนิวคลีอิกมาเรียงเองแล้วในที่สุดเราก็พบว่าเราสามารถสร้างชีวิตขึ้นได้ครั้งแรกแต่ว่าก็ไม่นานหรอกไม่นานแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดทุกท่านนะครับพยายามรักษาสุขภาพให้ดีนะครับอย่ารีบเป็นมะเร็งไปก่อนนะถ้าเกิดท่านอยู่ได้สัก30 ปีท่านก็ควรจะอยู่ได้เกิน100 ปีนะครับอันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆแล้วถ้าเกิดท่านอยู่ได้เกิน100 ปีแล้วก็จะอยู่ได้เป็น1,000 ปีแล้วอาจจะบอกว่าแล้วจะอยู่ไปทำไมนะครับผมต้องบอกว่าอยู่เพื่อศึกษานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านไม่พอใจท่านอยากจะไปท่านก็หยุดโปรแกรมให้มันรันไปตามความแก่ปกติก็ได้ไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่ว่าจะมีแพทย์ออกมาอันนี้ผมเห็นว่าแพทยสภาออกมาบอกว่าถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตไม่รู้ไม่ตายนี่เนี่ยมันจะต้องฆ่ากันเลยโอ้โหความรู้สึกนี้ถ้าเขารู้จังเลย ก็ต้องด้วยความเคารพคือเขาแก่กว่าผมมากผมก็ต้องเคารพเขานะแต่ผมจะทำยังไงนะพูดไปต่อสาธารณชนให้มีความรู้สึกว่าเนี่ยเราก็มีหัวจิตหัวใจนะก็เลยต้องสื่อสารเกี่ยวเรื่องความรักออกไปแล้วก็บอกว่าความหลากหลายในด้านความคิดเป็นสิ่งที่ผมยอมรับกับผมชอบคำถามครับคำถามนี้อาจจะเยอะนะครับคำถามเร็วๆนะครับข้อแรกครับน้องไอซ์เนี่ยครับตอนที่ทางคุณพ่อของน้องไอซ์เนี่ยเอาตัวอ่อนสเปิร์มผสมกับไข่เนี่ยแล้วก็แบบผสมปุ๊บแล้วตอนนั้นทำไมไม่คัดเลือกตัวอ่อนที่ดีสุดนอกจากว่าเราจะคัดเลือกเพศของเด็กแล้วนะครับทำไมเราไม่คัดเลือกตัวอ่อนที่ดีสุดนะคือเข้าใจครับการคัดเลือกตัวอ่อนที่ดีที่สุดหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะตรวจแต่ขีดจำกัดในการตรวจเนี่ยสมมติว่าโรคมันมีอยู่ 100% นี้เนี่ยของมนุษย์โรคต่างๆของมนุษย์มีอยู่ 100% นี้เนี่ยปัจจุบันเราตรวจได้แค่%เดียวดังนั้นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าที่ดีที่สุดของ%เดียวนั้นก็ยังไม่ได้ cover อีก 99%ครับเพราะว่าทางการแพทย์ก็สามารถคัดเลือกตัวอ่อนในกรณีที่พ่อหรือแม่เนี่ยที่เป็นปัญหาของแอนทาริซีเมียก็ยังคัดเลือกได้เลยใช่ครับอันนั้นคือกลุ่มของโรคที่อยู่ใน 1% เท่านั้นที่มนุษย์ยังรู้จักณวันนี้ครับข้อ2ครับตอนที่น้องเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องเขาเคยถูกล้มหัวฟาดพื้นไหมไม่ครับน้องไม่เคยไม่คือหัวฟาดพื้นเนี่ยมีบ้างครับแต่เล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนกับเด็กทั่วๆไปครับลูกผมคนนี้ก็ฟาดไปเยอะครับต้องเพราะว่าเราถ้าเด็กเราไม่อยากถูกล้มเราไม่เท่าไหร่นะแต่เด็กว่าโตเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เด็กแล้วล้มตรงนั้นมันอาจจะรุนแรงสำหรับโตก็ได้นะครับครับมีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าการหกล้มน่าจะบาดเจ็บณบริเวณของผิวสมองนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่สมองกระทบกับกระโหลกศีรษะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเกิดอยู่ใกล้ๆแกนสมองซึ่งผมคิดว่ามันอยู่ลึกมากแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกับมะเร็งเพราะว่าที่เราเป็นเรื่องรอบเนี่ยจะเป็นเพราะว่าจะมีที่เซลล์ของเขาการทำเองนะครับคือการกลายพันธุ์เนี่ยครับมีความเป็นไปได้นะครับอันนี้ผมสันนิษฐานส่วนตัวเลยนะครับเป็นเพราะว่าโค้ดที่ว่ามีการผิดพลาดนี้เนี่ยโดยปกติมันเป็นมะเร็งจากการอักเสบอะไรต่างๆระยะยาวมะเร็งผู้ใหญ่เนี่ยรหัสของการผิดพลาดเนี่ยจะระดับ 4-5,000 ถึง 10,000 ตำแหน่งนะครับแต่ว่าของน้องไอนี้เนี่ยมีการผิดพลาดอยู่ประมาณแค่600 ตำแหน่งซึ่ง600 ตำแหน่งเนี่ยผมคิดว่ามันมีความตั้งใจมากเกินไปบางทีสักวันหนึ่งเราอาจจะพบว่าโค้ด600 ตำแหน่งนี้เนี่ยตรงกับไวรัสบางตัวซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเจอก็จะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นพาหะของไวรัสชนิดนี้เนี่ยนะคุณต้องมีการคัดกรองลูกของคุณทันทีเลยเพราะว่ามันอาจจะอินแพลนยีนมันลงไปตอนที่น้องเขาความดันขึ้นสมองนะครับแล้วพาน้องเขาไปโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลในประเทศหรือต่างประเทศนะครับครับพวกเราพี่น้องกันโรงพยาบาลในประเทศครับสมิธเวชศรีนครินทร์แต่ว่าทำไมตอนที่เขามาปุ๊บแล้วก็ให้แต่น้ำเกลืออย่างเดียวอะไรเงี้ยทำไมเขาไม่แก้ปัญหาคนที่ว่าพอในขึ้นสมองเขาได้เจาะน้ำในไขสันหลังใช่ครับเพื่อการทำงานตรงนี้ออกก่อนเป็นเพราะว่าแพทย์มีหลากหลายความถนัดครับอย่างเช่นว่าเหมือนวิศวกรเหมือนกันนะครับมีหลายสาขาดังนั้นแพทย์ผู้รับไข้เนี่ยก็เป็นแพทย์ที่เกี่ยวเรื่องไตครับอะไรๆก็คิดถึงเรื่องน้ำครับใช่เพราะว่าแบบตรงนั้นก่อนไม่ได้คิดเรื่องสมองครับใช่ครับ
การเจาะน้ำไขสันหลังนี้เนี่ยจริงแล้วเจาะโดยตรงไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าเจาะโดยตรงนี้เนี่ยความดันในสมองที่มากเนี่ยจะทำให้สมองเนี่ยยุบตัวลงมาแล้วไปอุดท่อทางแทร็กน้ำที่ว่าจะไหลลงไขสันหลังและทำให้เกิดการเสียชีวิตทันที การช่วยเหลือเนี่ยต้องเปิดใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วอันข้อที่สี่ครับว่าผ่าตัดนะถามว่าทำไมผ่าตัดแบบเกือบทั้งก้อนเนี่ยทำไมเราไม่ผ่าตัดทีละพาร์ท เพราะมะเร็งเนี่ยครับ อาจจะทน ใช่ครับ ทนไม่ไหว คือจริงแล้วการผ่าตัดมะเร็งมันเป็นเรื่องอย่างหนึ่งเพราะว่าเมื่อเราผ่าตัดแล้วนี้เนี่ยเซลล์ของมันหรือเศษซากเซลล์ของมันนี้เนี่ยจะตกไปในบริเวณต่างๆของสมองและเกิดเป็นซีดแล้วก็โตขึ้นมาเป็นมะเร็งอีกทีซึ่งมันไม่เหมือนกับเซลล์ทั่วไปในร่างกายเราเช่นว่าผมบอกเอาเซลล์ไขมันไปวางไว้ในผิวหนังมันอาจจะอยู่ไม่ได้แต่เซลล์มะเร็งมีคุณสมบัติพิเศษเหล่านั้นดังนั้นการพยายามผ่าตัดต้องพยายามเอาออกให้หมดแต่ก็ไม่หมดครับ ครับข้อห้าครับคือเราคิดว่าเนี่ยเป็นเปลี่ยนแปลงสมองนะครับเห็นบอกว่าเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาครับแต่พอพูดมาเนี่ยผมสงสัยว่ามันน่าจะเปลี่ยนตรงแกนสมองนะครับเพราะว่าแกนสมองเป็นส่วนที่สำคัญ คือตอนที่เบียดในตอนแรกเกิดขึ้นจากความดันในสมองก็คือว่าน้ำในสมองเนี่ยมันเยอะนะครับแล้วทำให้มันเกิดการบวมและเบียดนะครับแต่ว่าการเกิดขึ้นในครั้งหลังเนี่ยการเบียดเนี่ยมันเป็นลักษณะของไม่ใช่ว่ามีเนื้องอกไปกดทับแต่เป็นการเบียดในลักษณะว่ามันอินเวดเข้าไปในบริเวณที่มีฟังก์ชันอยู่ทำให้มันสูญเสียฟังก์ชันนะครับตัวนี้ก็เลยบอกว่ามันเบียดไปในแกนสมองถ้าเกิดว่าดูในรูปเนี่ยมันจะอยู่ตรงขาวๆตรงกลางๆนะตรงนั้นเป็นแกนสมองที่ควบคุมอุณหภูมิและการหายใจ ข้อเจ็ดครับ ถ้าตรงนั้นเลยถูกเลย อันนี้เขารู้ ใช้ยาแรงจังเลยครับเพราะว่าเราทำถึงขั้นคีโมว่าก่อนที่เราใช้คีโมมันจะมีระดับเลเวลจนไปถึงคีโมได้ทำไมเราไม่ใช้ตัวยาเริ่มจากขั้นต้นก่อนเพราะว่าเรียกว่าคนไข้คือเด็กครับซึ่งเป็นอาจจะแรงมีเป็นอยู่บนดุลพินิจของแพทย์เนื่องจากว่าแพทย์นี้เนี่ยเขามีการศึกษาแล้วก็เรียนกันมาทางวิทยาศาสตร์คล้ายๆกับเราว่าจากการทดลองให้แรงให้เบาแล้วเกิดผลอย่างนี้นะครับดังนั้นนี่เนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะทำสำหรับมะเร็งสมองชนิดร้ายแรงเนี่ยคือยุบมันให้เร็วที่สุดโดยการใช้ยาให้แรงที่สุดโดยที่เด็กยังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันยุบลงไปถึงขั้นหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเนื่องจากว่าไอ้ยามะเร็งเนี่ยมันไปอินเตอร์เฟียร์ในการสังเคราะห์ DNA มันก็เลยทำให้มะเร็งเกิดการกลายพันธุ์ด้วยกลายพันธุ์ไปสู่มะเร็งที่ไม่ตอบสนองกับยา ตอนแรกก็เลยที่บอกว่าเนื้องอกไปมาคือตอนนี้เนื้อมันได้กลายพันธุ์กับเนื้อร้ายคือจริงแล้วเป็นเนื้อร้ายตั้งแต่ต้นครับแต่ยังร้ายไม่พอตอนแรกผมเนื้องอกธรรมดาเป็นแบบไม่ใช่เนื้องอกธรรมดาครับตอนแรกก็เป็นอีเพนเดโมบลาสโตมาซึ่งเป็นเนื้องอกร้ายแรงสุดของโลกเลยนะแต่ว่ามันยังตอบสนองกับยาในตอนแรกแต่ว่าตอนหลังมันร้ายขึ้นไปอีกคืออาจจะเป็นอีเพนเดโมบลาสโตมาแต่ว่าโค้ดข้างในของมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งผมมีการเก็บเซลล์มะเร็งชนิดนี้เอาไว้รอให้เราวิเคราะห์ได้ครับคำถามสุดท้ายครับคือต่อไปในอนาคตจะมีการวิวัฒนาการในการรักษาโรคครับซึ่งเราสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับโดยที่ไม่ต้องใช้คีโมพวกการใช้คีโมใช้ถุงลมครับต่อไปก็คือใช้ตัวยาที่ไม่ต้องถุงลมได้ด้วยครับจริงแล้วมีนะครับยาพวกทาร์เก็ตแต่ว่าทาร์เก็ตนี่ต้องทาร์เก็ตให้ตรงเลยเช่นเราวิเคราะห์ยีนเขาว่ามียีนตัวนี้และก็ทาร์เก็ตกับยาชนิดนี้จึงใช้อย่างนั้นนะครับใช่แล้วเราไม่สามารถรักษาโรคที่เป็น HIV ได้ครับผมสงสัยว่าทำไมต้องแช่แข็งด้วยเพราะว่าลองเพื่อจะลองวิวัฒนาการเพราะว่าในเมื่อร่างกายของน้องเขาได้แต่ทำลายขันไปแล้วก็คือเผาทำลายแล้วหรือแต่สมองเก็บไว้ครับใช่ครับแล้วร่างกายเขาก็ไม่อยู่แล้วทำไมเราไม่แช่แข็งทั้งร่างกายเลยครับอ๋อร่างกายของเขาผมต้องอย่างนี้ตอนนี้มีเทคโนโลยีที่เราสามารถเริ่มเปลี่ยนหัวคนได้เคยทราบใช่ไหมเลยได้อ่านหนังสือนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าร่างกายของคุณพังแล้วคุณเปลี่ยนหัวคุณไปใส่ร่างกายผู้บริจาคนะครับซึ่งเขาเสียชีวิตเสียสมองไปนี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณยังเป็นตัวคุณอยู่หรือเปล่าแต่การที่เราเปลี่ยนเข้าหัวเนี่ยถึงตัวคนไข้นั้นจะต้องมีลักษณะอายุได้มีอาการทุกอย่างต้องหนักการเลือดไม่รู้ผู้เดียวกันเดียวกันต้องได้เคียงกันอะไรถูกต้องครับซึ่งเราก็ควรจะปลูกเขากลับมาได้ร่างกายที่เหมือนเดิม100%เพราะว่าพวกในตอนนี้สามารถที่เปลี่ยนแขนที่จะแขนทั่วถึงข้อศอกหรือว่าหัวไหล่ก็สามารถต่อแขนได้โดยใส่คนไข้ที่เกิดประสบอุบัติเหตุนะครับถูกต้องครับก็สามารถต่อแขนได้ในสาขาก็สามารถทำได้แล้วใช่ครับแต่ในกรณีที่เปลี่ยนหัวเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับมีครับมีแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมต่อไขสันหลังได้100%ใช่แล้วมีผลต่อเรื่องกฎหมายแน่นอนครับแขนที่หักไป
ก็จะต้องรับรองด้วยกฎหมาย เป็นส่วนหนึ่งครับที่กฎหมายนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่ล้าหลังที่สุดล้าหลังจากทางด้านจริยธรรมซะด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ากฎหมายสำคัญเพราะว่าบางคนอาจจะรักษาแค่ของตัวเองแต่ยอมที่จะไปฆ่าคนอื่นไม่ได้แล้วก็ไปตรงนี้เขาไปฆ่าคนอื่นแล้วก็เอาคนนั้นมารักษาเพราะเขาบอกว่าทำเพื่อการแพทย์ถูกไหมดังนั้นกฎหมายถือว่าสำคัญกว่าถึงว่า ผมเชื่อว่าเป็นวิศวกรรมทางสังคมอย่างหนึ่งซึ่งกฎหมายเป็นวิศวกรรมทางสังคมที่ต้องพัฒนาให้มีความสอดคล้องอีกหลาย ๆ เรื่องครับตอบอย่างรวดเร็วเลย อาจารย์ เรื่องถามอีกสอง จะเรียนนิดนึงนะคะว่าตรงนี้มีนักศึกษาของหลักสูตรวิศวกรรมชีวภาพรวมทั้งอาจารย์ด้วยไม่ทราบอยากจะคุยอะไรกับรุ่นพี่ไหมคะ คือตอนนี้ผมก็ทำไบโอเรแอคเตอร์แล้วผมก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเลี้ยงเซลล์หลาย ๆ ชนิดนะครับดังนั้นนี่เนี่ยผมว่าไม่เกินมือสถาบันเลยขนาดผมจบอิเล็กทรอนิกส์นะผมว่ายังไม่เกินมือผมเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนโปร่งใสน่าจะทำได้ดีกว่าผม มีอาจารย์ฝากถาม เริ่ เริ่ ม ม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญ ก็อยากจะสอบถามนิดนึงนะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วดูเหมือนว่าโคดดิ้งน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายที่สุด แล้วก็ปัจจุบันที่สุดนะคะ แต่ว่าโอเคทางด้านกฎหมายโคดดิ้งคนก็คือยังไม่ได้รับอนุญาตไม่ทราบว่าตัวคุณพ่อคิดที่อยากจะทำเกี่ยวกับการโคดดิ้งน้องกลับคืนมาหรือเปล่าคะ ครับ100%ครับ ตอนนี้คือรอให้เรื่องทางกฎหมายสำเร็จก่อนหรือเปล่า ไม่ครับแอบทำครับคำตอบนี้อยู่ในห้องนี้พวกเราพูดกันในฐานะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีบ่ายนี้ตีหน้าหนึ่งเลยค่ะ อยากสอบถามนิดนึงนะคะเพราะว่าก็ได้ฟังมาเหมือนกันจากข่าวนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่าตัดสมองที่คุณหมอที่เป็นชาวอิตาลีจนสามารถทำได้ภายใน2 ปีคุณพ่อได้เคยลองติดต่อคุณหมอท่านนั้นไหมคะแล้วก็ดูความเป็นไปได้เกี่ยวกับว่าแทนที่จะผ่าตัดเป็นหัวค่ะแล้วคือเปลี่ยนจากสมองเอาอย่างเงี้ยค่ะ คือผมยังไม่เคยผ่านติดต่อนี้นะครับ เป็นเพราะว่าการรักษาน้องไอเนี่ยไม่ตอนนี้ประเด็นก็คือว่ามะเร็งก็ยังอยู่ในหัวนะครับเปลี่ยนไปก็เท่านั้นนะครับตอนนี้ต้องเรียกว่าอย่างนี้แล้วมะเร็งยังแพร่กระจายไปสู่ไขสันหลังด้วยดังนั้นนี่เนี่ยสิ่งที่จะเอาชนะนี้เนี่ยเราควรที่จะเอาชนะเกี่ยวกับเรื่องรหัสพันธุกรรมนะครับ เรามีคอมพิวเตอร์ที่เร็วขึ้นอย่างเช่นกฎของมัวนะฮะคงทราบกันว่าทุกๆ20 เดือนผมไม่แน่ใจจะเร็วขึ้นเท่าตัวหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดว่าในสมัยก่อนตอนผมอยู่ป .5 ผมใช้คอมพิวเตอร์ Apple II นะครับที่เราเห็นใน The Matrix ที่เห็นตัวหนังสือตัวเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะณปัจจุบันนี้เนี่ยลูกผมเนี่ยนะครับเขาใช้คอมพิวเตอร์ที่เร็วกว่าผมเนี่ยอยู่ล้านเท่าเนี่ยที่มีกำลังในการโปรเซสมากกว่าผมล้านเท่านะแต่อาจจะติดขัดว่าสมองเนี่ยยังไปไม่ถึงไหน สมองอาจจะยังล้าหลังอยู่อีกล้านเท่าเหมือนกันหรือว่าไม่ทราบ ก็ต้องฝึกไม่ทราบว่าให้อีกสักหนึ่งคำถามมีใครจะต้องการที่จะสอบถาม อันนี้เห็นร่างกายน้องไอรอยด้านหลังเนี่ยครับเป็นรอยของเครื่องฉายแสงนะครับฉายแสงตลอดแนวสันหลังเพื่อที่หยุดมะเร็งไม่เห็นหยุดเลยเถียงกับแพทย์เหมือนกันแพทย์บอกว่าโอ๊ยผมฉายมาหยุดหมดอย่างน้อยก็อยู่รอดเป็นปีฉายมาไม่หยุดเลยโตใหญ่ลูกผมโดนเผาฟรีโดนรังสีดังนั้นเนี่ยร่างกายไม่ต้องเก็บเอาไว้แล้วไว้ไปปลูกใหม่แล้วกันนะลูก อย่างนั้นนะครับ ถามนิดนึงครับเห็นบอกว่าที่น้องไอซ์เป็นมะเร็งที่ร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าเคยมีคนเป็นโรคนี้มาก่อนไหมครับ มีครับแต่ในโลกนี้เนี่ยเป็นอยู่ในระดับหลัก10รายนะครับคือมะเร็งเนี่ยเราถามว่าความร้ายแรงมันคืออะไรอย่างแรกคือเติบโตเร็วตอบสนองการรักษาน้อยอันนี้คือเขาจะจัดเกรดเนี่ยความร้ายแรงของมันอย่างเช่นว่ามะเร็งตับนี้เนี่ยโตจาก1มิลลิเมตรกลายเป็น2เซนติเมตรคือ20มิลลิเมตรนี่เนี่ยใช้เวลาเช่น6เดือนแต่น้องไอนี้เนี่ยโตไอนี่มะเร็งเขาโตจากมองไม่เห็นนะครับก็เป็นมิลลิเมตรนี้เนี่ยโตขึ้นมาได้ประมาณ
เท่าลูกปิงปองนะประมาณ30 กว่ามิลลิเมตรเศษนี้เนี่ยในเวลาเดือนเศษเร็วกว่ากันมาก เร็วจนตอบสนองไม่ทันผมอดหลับอดนอนไปเพาะเลี้ยงเซลล์ไปทดลองยาโอ้ผมว่าลูกมันเป็นโรคร้ายจริงๆ แล้วพวกมีจุฬาเนี่ยเคย ไม่มีใครรอดสักรายครับ ที่คนเป็นเนี่ยครับแล้วเขารักษากันยังไงบ้าง แบบนี้แหละครับ ตายหมด แบบที่ตายหมดแล้วเราทำไม คีโมผ่าตัดรังสี เนี่ยอยากจะรักษาตามเขาในเมื่อในเป็นเคสแบบเนี้ยต้องคนรักษาอย่างเงี้ยก็ตายทำไมไม่ คือน้องไอจะเป็นรายแรกครับ คือน้องไอจะเป็นรายแรก เพราะอะไรแรกครับเพราะตอนที่ว่าเนื้องอกเนี่ยจะโตอย่างเร็วอย่างรวดเร็วภายในเดือนเสร็จเนี่ยก่อนนั้นน่ะได้มีอาการอะไรก่อนหน้านั้นที่ว่า ไม่มีครับ น้องก็คือจริงแล้วก่อนที่น้องจะป่วยแค่ประมาณแค่เดือนเดียวนะครับ น้องก็ยังเต้นได้เล่นได้วิ่งได้เหมือนเด็กปกตินะครับ จะดูแล้วจะค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าเด็กปกตินิดหน่อยเรียนเชิญครับเรียนเชิญ คงไม่ใช่คำถามนะครับก็คงพูดในฐานะเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับ อาจจะเป็นรุ่นพี่ของคุณพ่อ ก็ผมคิดว่าพวกเราพระเจ้าราชบุรีก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่มีศิษย์เก่าอย่างคุณพ่อและคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณแม่ก็จบ3 ดีกรีที่นี่ด็อกเตอร์เหมือนกัน คุณน้าจบอิเล็กทรอนิกส์ เรา ผมคงพูดในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าพระจอมเกล้าบุรีจันทร์นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ของคุณพ่อคุณแม่คุณน้าฟังแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ตัวเองได้เรียนที่นี่แล้วก็ศิษย์เก่าของเราก็มีผมว่ามีพลังความรักความศรัทธาความกล้าหาญแล้วก็ความเชื่อนะครับที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งจริงๆนะครับก็คงไม่ใช่คำถามนะครับก็อยากจะให้กำลังใจทั้งครอบครัวนะครับจริงอยากฟังเสียงคุณแม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพราะว่าคุณแม่อยากพูดอะไรไหมนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกอยากเป็นกำลังใจให้กับทั้งครอบครัวนะครับ ก็สวัสดีชาวมจททุกคนนะคะ ก็คุณแม่ของน้องไอก็จบที่นี่ค่ะตั้งแต่ตรีโทเอกแล้วก็มีความรักความผูกพันกับมจทขอบพระคุณที่มาอยู่รวมกันในวันนี้การได้กลับมาในวันนี้คือรู้สึกดีมากขอบพระคุณนะคะ ก็คิดว่าได้เวลาสุดตัวแล้วเนาะนะคะในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสมเด็จพระธนบุรีนะคะขอพระคุณดร.สถาธรนวรัตน์พงศ์นะคะที่ได้มาให้ความรู้มาชี้แจงข้อข้องใจอะไรหลายๆอย่างที่คิดว่าหลายๆคนคงมีคำถามแล้วก็ได้รับความคำตอบในวันนี้นะคะแล้วก็ให้การแลกเปลี่ยนในความรู้สึกในความรู้เรื่องต่างๆที่เราอยากทราบเป็นมานานค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.วนิดาภวคูณที่ปรึกษาธิการบดีมอบของที่ระลึกให้กับดร.สาธร นวรัตน์พงศ์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนด้วยกันคุณน้าเลยครับ น้าด้วยนะ จะไม่ดูโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกับลูกศิษย์นะแม่ผมยันเตอร์นะรุ่นน้องรุ่นพี่แม่ไหม